morning ค่ะเพื่อนๆก็วันเนี้ยอยากจะพิเศษนิดนึงคือนินอยากจะทำ vlog that girl นะคะเทรนด์ that girl กำลังมาแรงมากๆทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube ซึ่งเทรนด์ that girl เนี่ยคือเทรนด์ผู้หญิงยุคใหม่ที่ใส่ใจตัวเองพูดง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะคะการใส่ใจตัวเองมีอะไรบ้างก็คือทางด้านสุขภาพผิวพรรณร่างกายการทานอาหารแม้กระทั่งการจัดตารางชีวิตรวมไปถึงเรื่องแบบว่าสุขภาพจิตสุขภาพใจด้วยซึ่งใน Trend That Girl เนี่ยจริงๆแล้วว่าเขาก็จะมีลิสต์มาให้เราทำตามเลยสำหรับใครที่แบบยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอยากจะเป็น That Girl บ้างอยากจะตาม Trend That Girl บ้างก็ลองเข้าไปดูใน TikTok หรือ YouTube หรือเข้าไปใน Pinterest นะคะเขาจะมีแบบฟอร์มมาให้เลยว่าถ้าคุณอยากจะทำตารางชีวิตแบบ That Girl เนี่ยจะต้องทำอะไรซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆลองหยิบไปใช้แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองดูนะคะแล้วก็ลองเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดดูซึ่งวันนี้นะคะนินก็จะมาทำ vlog That Girl ให้เพื่อนๆดูว่าใน1 วัน That Girl ในแบบนินเนี่ยเราทำอะไรบ้างนินก็จะเริ่มจากการดื่มน้ำก่อนวันนี้พิเศษหน่อยนะคะนินตามเทรนด์ That Girl เลยกันบีบเลมอนลงไปบ้างให้ดูเป็นคนเก๋ช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหารผิวพรรณมีวิตามินซีมีโพแทสเซียมบำรุงภายในร่างกายทำวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็จะทำต่อๆไปด้วยสิ่งที่นินจะทำในทุกๆเช้าเขียน to do listเป็นการจัดระบบระเบียบความคิดของตัวเองแล้วก็ทำให้เรามีเป้าหมายในแต่ละวันว่าวันนี้เราตื่นมาเราจะต้องทำอะไรบ้างไม่ใช่แบบว่าใช้ชีวิตไปวันๆตัวนินเองเนี่ยทำงานหลายอย่างมากๆนะคะก็อาจจะมีการแบบสับสนบ้างไม่รู้จะทำอะไรก่อนหน้าหลังก็จะมาเขียน to do list แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญวันของเราก็จะมีแบบแผนแล้วเราก็จะสามารถใช้วันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นคือนินเป็นคนที่ตื่นเช้ามาแล้วหิวเลยทุกคนแต่แบบนินก็จะยังไม่อยากทานอะไรตอนเช้าหนักๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปออกกำลังกายก็จะดื่มเป็นพวกแบบนมแทนนะคะแก้หิวถ้าใครที่ติดตามนินมาสักพักจะเห็นว่านินจะไม่ทานนมวัวแล้วจะเลือกทานเป็นนมจากพืชแทนไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยเห็นแบรนด์นี้หรือยังเป็นของคิโคแมนอร่อยมากเป็นนมถั่วเหลืองแบบนมถั่วเหลือง 100% คือมันมีความครีมมี่สมูทสุดๆจะรสชาติไม่เหมือนนมถั่วเหลืองที่เคยทานทั่วไปแบบมันไม่มีกลิ่นถั่วมันไม่เหม็นเขียวสูตรที่นินทานนะคะคือสูตรไม่มีน้ำตาลคือไม่มีน้ำตาลจริงๆแบบ 100% อร่อยมากไม่หวานเลยตัวนี้คือไม่ผสมน้ำแล้วก็ไม่ผสมแป้งด้วยนะคะคือทำจากถั่วล้วนๆก่อนไปออกกำลังกายนะคะนี่ก็จะดื่มตัวนี้แล้วก็ด้วยความที่เขาแบบทำจากถั่วเหลือง 100% ก็จะทำให้เราแบบมีพลังงานในการไปออกกำลังกายมีแรงมี energy นะคะรู้สึกว่าการเลือกกลิ่นน้ำหอมในแต่ละวันมันช่วยปรับมูดปรับอารมณ์ในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตในวันนั้นๆด้วยอย่างวันนี้นี่ก็จะฉีดเป็น Eden Rock ของ Dior ก็จะได้ฟีลแบบ calming สุขุมนุ่มลึกพร้อมโฟกัสกับการทำงานทุกๆเช้านะคะนี่ก็จะมาร์กหน้าทิ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นมาร์กโคลนหรือว่าเป็นมาร์กชีทอย่างวันนี้นะคะนี่มีสิวผดเหอะขึ้นที่หน้าผากนี่ก็จะเลือกมาร์กเป็นมาร์กโคลนแล้วในระหว่างที่เรารอให้มาร์กเนี่ยมันบำรุงผิวเราก็จะใช้เวลานั้นในการทำอาหารเช้าค่ะมาดูกันว่าวัตถุดิบวันนี้ในตู้เย็นเรามีอะไรบ้างทุกวันจันทร์นินจะไม่ทานเนื้อสัตว์เช้าวันนี้นะคะนินก็จะทำเป็นไข่ข้นผักแต่ว่าเดี๋ยวเรารอข้าวสุกก่อนเราค่อยทำไม่งั้นเดี๋ยวไข่ข้นของเรามันจะเย็นซะก่อนรอข้าวสุกแล้วค่อยทำทีเดียวค่ะทำผัดผักเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำไข่ข้นโปะหน้ากันซึ่งสูตรลับในการทำไข่ข้นของนินนะคะนินก็จะชอบใส่นมลงไปด้วยแหละนั่นแหละนินไม่ได้ทานนมวัวนะคะก็จะใช้เป็นนมคิกคูแมนซอยมิลค์สูตรไม่หวาน ท
กติอะเวลานินกินข้าวนินจะชอบดูอะไรที่เป็นเอนเตอร์เทนเมนต์ตลกชิลๆอะไรเงี้ยดูผ่าน YouTube ไปด้วยแต่วันนี้เราจะเป็น That Girl ไงทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนินจะดูอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็พัฒนาความรู้ตัวเองไปด้วยระหว่างทานข้าวนะคะช่วงนี้นะคะนินชอบดูของ KND Podcast จะเป็น podcast ที่พูดภาษาอังกฤษไปด้วยแล้วเราก็จะได้ศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะเลย So I was disqualified, which technically เพราะว่าซอสคุกกี้มันหวานอ่ะแล้วแบบถ้ามีความขมเป็นตัด หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะเด่นก็จะดื่มชาประจำวันซึ่งก็จะเป็นชานมนินจะชงกับนมถั่วเหลืองของคิโคแมนสูตรดั้งเดิมจะเป็นกล่องสีเขียว ก็เขาจะมีรสชาติหวานกำลังดีจะได้ไม่ต้องเติมน้ำตาลเพิ่มในน้ำชานะคะนมถั่วเหลืองของคิโคแมนอะคือกลิ่นเขาไม่แรงเพื่อนๆแล้วเวลาเราชงกับชาก็จะไม่เสียรสชาติชาไม่เสียกลิ่นชาด้วยจะลงไปรับพัสดุข้างล่างที่นิตินะคะแล้วก็ไปส่งของขวัญวันเกิดให้เทรนเนอร์สาวคนสวยของดิฉันวันนี้ to do list นี่คือแบบเยอะมากนะคะต้องทำงานหลายอย่างเดี๋ยวเดือนหน้าค่ะนินมีแพลนที่จะแบบว่าทำโฟโต้ชูตถ่ายสินค้าตัวใหม่ของแบรนด์นินเองนินก็เลยต้องแบบว่าติดต่อหานางแบบตากล้องช่างหน้าช่างผมสตูดิโออะไรใดๆนะคะวันนี้นินจะดีลกับผู้คนมากมายหลายอย่างดีลงานบางส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆยังเหลืองานอีกบางส่วนแต่ว่าเดี๋ยวนินจะกลับมาทำตอนนี้นินจะขอพักก่อนโดยการที่จะออกไปข้างนอกแล้วก็ซื้อของเข้าบ้านนินก็จะชอบใส่หมวกแบบนี้เวลาไปข้างนอกนะคะเพราะว่าเรานั่งมอเตอร์ไซค์แล้วมันแดดร้อนเอาเป็นกระเป๋าผ้าเวลาไปซื้อของก็จะได้เอาใส่เป็นถุงผ้ามาเลยนินแวะไปซื้อหนังสือมาด้วยนะคะหนังสือที่นินเลือกชื่อ At Your Base เป็นคุณแบบที่ดีที่สุดนินชอบอ่านหนังสือแนวประมาณเนี้ยจิตวิทยาพัฒนาตัวเองแล้วก็นินไปแวะซื้อ Aroma Oil มากลิ่นใหม่นะคะอยากจะลองมากๆว่ากลิ่นจะเป็นยังไงมูดจะเข้ากับบ้านเราไหมกลิ่นที่ได้มาใหม่เป็นของแบรนด์ไพรลินAroma Pot ที่นินใช้นะคะเป็นรีโมทเปิดได้แบบนี้เราก็คอนโทรลแสงสีเสียงนางมีแสงด้วยนะเราแต่ชอบมันจัดดอกไม้กันค่ะเอาละกลับสู่มุมเดิมของนี้นะคะก็คือมุมโต๊ะทำงานเดี๋ยวเราจะมาทำงานกันต่อณ
นั่งทำงานไปนั่งทำงานมาแป๊บเดียวก็คือ6 โมงเย็นแล้วตอนนี้คือนินเริ่มหิวข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทำอาหารเตรียมกับข้าวนะคะวันนี้ตั้งใจว่าจะทานข้าวพร้อมกับนิกตอนนี้นิกยังกลับมาไม่ถึงบ้านก็เลยจะดื่มนมถั่วเหลืองรองท้องไปก่อนนะคะเพราะว่านินหิวมากจะบอกว่านมถั่วเหลืองของแบรนด์คิคุแมนนะคะสามารถกินได้แบบไม่รู้สึกผิดเลยเพราะว่าเขาสกัดจากถั่วเหลืองแท้ 100% ได้คุณประโยชน์จากถั่วเหลืองแบบเต็มๆเลยแล้วก็นมถั่วเหลืองของคิคุแมนเนี่ยเขาเป็นนมถั่วเหลืองมาตรฐานใหม่สูตรใหม่ผลิตโดยการคัดเลือกเมล็ดถั่วเหลืองที่ดีที่สุดมาสกัดเลยนะคะมีหน้าละรสชาติเขาถึงอร่อยมากๆเลยแล้วก็หาซื้อง่ายจะกดสั่งออนไลน์ก็ได้แล้วก็มีหลายรสชาติมากๆนินเข้าไปเสิร์ชดูนะคะเขามีแบบรสชาติมันม่วงอะไรแบบนี้ด้วยน่าสนใจมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่อยู่ในช่วงลดน้ำหนักดูแลหุ่นดูแลสุขภาพใดๆสูตรแบบไม่มีน้ำตาลนะคะอันนั้นก็อร่อยมากๆคือกล่องสีครีมที่นิมดื่มไปเมื่อเช้านี้ใครที่มองหานมถั่วเหลืองที่แบบไม่ติดเหม็นเขียวอะไรเงี้ยคิคุแมนค่ะเดี๋ยวนินจะเคลียร์งานตรงนี้อีกสักนิดนึงแล้วก็เราไปทำอาหารเย็นกันดีกว่า